สวีเดนกลายเป็นสมาชิกกลุ่มที่ 32 ของกลุ่มทหารนาโตที่นำโดยสหรัฐอย่างเป็นทางการหลังจากที่เอกสารที่ลงนามการเข้าเป็นสมาชิกของสต็อกโฮล์มอย่างเป็นทางการมีผลบังคับใช้เมื่อวันพฤหัสบดีนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตอร์สันแห่งสวีเดนเดินทางเยือนสหรัฐและพบกับนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเพื่อส่งมอบเอกสารขั้นสุดท้ายให้กับรัฐบาลสหรัฐในวันที่ 7 มีนาคมซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อที่สวีเดนจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกทั้งหมดในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตและกลายเป็นสมาชิกประเทศที่ 32 อย่างเป็นทางการถือเป็นการปิดฉากความพยายามที่จะเข้าร่วมมายาวนานกว่า 2 ปีเนื่องจากถูกคัดค้านจากสมาชิกนาโตอย่างตุรกีและฮังการีรวมถึงเป็นการยุติความเป็นกลางไม่เลือกข้างฝ่ายใดที่สวีเดนยืนหยัดมายาวนานถึง 200 ปีทั้งนี้บลิงเคนกล่าวว่าไม่มีตัวอย่างที่ชัดเจนไปกว่านี้อีกแล้วเกี่ยวกับความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่รุกรานยูเครนนี่เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์สำหรับสวีเดนสำหรับพันธมิตรของเราและสำหรับความสัมพันธ์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเหตุผลที่สิ่งนี้เหมาะสมและทรงพลังอย่างยิ่งก็เพราะว่าสวีเดนส่งเสริมค่านิยมหลักที่เป็นแก่นของนาโตนั่นคือประชาธิปไตยเสรีภาพและหลักนิติธรรมสวีเดนมีนโยบายไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดมายาวนานถึง 200 ปีและก่อนที่รัสเซียจะรุกรานยูเครนในปี 2022 ชาวสวีเดนไม่ถึง 1 ใน 3 สนับสนุนให้ประเทศเข้าร่วมนาโตแต่ประวัติศาสตร์ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหลังการรุกรานชาวสวีเดน 3 ใน 4 ได้แสดงความปรารถนาที่จะเข้าร่วมนาโตอย่างชัดเจนด้านคริสเตอร์สันก็ได้กล่าวว่าวันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงตอนนี้สวีเดนเป็นสมาชิกของนาโตแล้วเราจะทำตามทุกความคาดหวังจากพันธมิตรความสามัคคีจะเป็นแสงนำทางสวีเดนในฐานะสมาชิกนาโตเราจะแบ่งปันภาระความรับผิดชอบและความเสี่ยงภัยกับพันธมิตรอื่นๆทั้งนี้สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคของเราไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2แต่รัสเซียได้กลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความมั่นคงยูโรแอตแลนติกไปแล้วซึ่งในแง่นี้เองที่ทำให้สวีเดนสมัครเข้าร่วมเป็นพันธมิตรนาโตเพื่อที่จะได้รับความปลอดภัยและยังให้ความปลอดภัยกับพันธมิตรด้วยทั้งนี้ในส่วนของรัสเซียก็ยืนยันว่าการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของนาโตก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติและทำให้ยุโรปไม่มั่นคงรัสเซียไม่ได้มีปัญหากับสวีเดนก่อนที่จะตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มนาโตแต่ตอนนี้รัสเซียถูกบังคับให้ตอบสนองด้วยการจัดโครงสร้างใหม่และเสริมกำลังกองทัพเข้าไปในภูมิภาคขณะที่ RT News รายงานว่าพันธมิตรนาโตจะติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธแพทริอตของสหรัฐในลิทัวเนียตามที่อวิดัส อนูซาสกัสรัฐมนตรีกลาโหมของประเทศบอลติกประกาศลิทัวเนียมีพรมแดนร่วมกับแคว้นคาลินินกราดดินแดนในปกครองของรัสเซียริมฝั่งชายทะเลบอลติกถูกขั้นด้วยลิทัวเนียลัตเวียและเบลารุสพันธมิตรของรัสเซียอนูซากัสกล่าวระหว่างแถลงข่าวที่กรุงวิลนิอุสเมืองหลวงเมื่อวันพฤหัสบดีว่าปีนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศน่าจะเริ่มใช้งานได้แล้วบางส่วนเป้าหมายของเราคือภารกิจตรวจตราทางอากาศซึ่งหมายถึงการบินลาดตระเวนโดยปกติโดยเครื่องบินของนาโตในน่านฟ้าลิทัวเนียลัตเวียและเอสโตเนียเขากล่าวย้ำว่าจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างมีนัยสำคัญก่อนหน้านี้มาเรีย ซัคคารโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเตือนว่าการประจำการกองกำลังต่างชาติที่เพิ่มเติมเข้ามาในลิทัวเนียมีแต่จะนำไปสู่ความตึงเครียดทางทหารที่ทวีความรุนแรงขึ้นเท่านั้นประเทศใดในยุโรปเหนือที่อำนวยความสะดวกประจำการอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐจะถูกมองว่าเป็นเป้าหมายทางทหารโดยชอบธรรมหากเกิดการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างมอสโกกับนาโตความเห็นดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่อเล็กซานเดอร์สตัฟประธานาธิบดีฟินแลนด์ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งมาหมาดๆคุยโวอ้างว่าการเข้าเป็นสมาชิกนาโตได้มอบการป้องปรามนิวเคลียร์อย่างแท้จริงให้แก่ประเทศของเขาในรูปแบบของขีปนาวุธอเมริกาเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีนักวางแผนด้านการทหารก็สามารถเข้าใจได้ว่าจุดประสงค์ดังกล่าวนั้นเป็นบ่อกเกิดของภัยคุกคามโดยตรงและโดยธรรมชาติมันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ที่จะถูกนับรวมอยู่ในบัญชีเป้าหมายโดยชอบธรรมในกรณีเกิดการปะทะกันทางทหารโดยตรงระหว่างประเทศของเรากับนาโตซัคคารโรวากล่าวระหว่างแถลงข่าวที่เมืองโซชิเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกี่ยวกับความคิดเห็นของสตัฟและเราก็ตระหนักดีว่านี่คือข้อเท็จจริงกับสิ่งที่สหรัฐและสมุนของพวกเขากำลังผลักดันอย่างแข็งขันซัคคารโรวาย้ำว่าการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐจะทำให้สถานการณ์ด้านความมั่นคงของบรรดาประเทศเจ้าบ้านเลวร้ายลง
ซึ่งสวนทางกับที่พวกเจ้าหน้าที่บางส่วนคาดหวังไว้ฟินแลนด์นั้นซึ่งมีชายแดนติดกับรัสเซียเป็นระยะทาง 1,300 กิโลเมตรเป็นสมาชิกใหม่ของนาโตเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วสตัฟขณะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อช่วงต้นเดือนกล่าวระหว่างการปราศัยหาเสียงว่าเขาจะเปิดกว้างอนุญาตให้อาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐลำเลียงผ่านดินแดนของฟินแลนด์แต่ไม่ประจำการในประเทศประธานาธิบดีฟินแลนด์เรียกอาวุธทำลายล้างนี้ว่าเป็นเครื่องรับประกันสันติภาพและยังได้เน้นย้ำจุดยืนไม่นานหลังจากสาบานตนเข้ารับตำแหน่งอย่างไรก็ตามกฎหมายปัจจุบันของฟินแลนด์ห้ามจัดเก็บและลำเลียงอาวุธนิวเคลียร์ภายในดินแดนแต่อย่างไรก็ดีเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วรัฐบาลฟินแลนด์ลงนามในข้อตกลงกลาโหมร่วมกับวอชิงตันเปิดทางให้สหรัฐเข้าถึงอย่างไม่จำกัดต่อสิ่งปลูกสร้าง15แห่งในแผ่นดินของพวกเขาไว้ใช้สำหรับจัดเก็บยุทโธปกรณ์ทางทหารและกระสุนจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นสคาโรว่าต่อกลับนั่นเป็นการเปิดทางให้วอชิงตันควบคุมทั่วยุโรปเหนือฉะนั้นประธานาธิบดีฟินแลนด์ต้องเป็นผู้รับผิดชอบอย่างเบ็ดเสร็จต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิภาคแถบนี้ที่ทำลายความสัมพันธ์มิตรประเทศให้กลายมาเป็นหนึ่งในดินแดนแห่งการเผชิญหน้ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ